ยินดีต้อนรับสู่ทอล์กเทสซี่เล่าซีรีส์ความเดิมตอนที่แล้วหลังจากโยชิโร่ทะเลาะกับโซอิจิเขาก็ตรงมาหายูอิที่ห้องทันทีเขาสารภาพว่าชอบเธอมาตลอดตั้งแต่ยังเด็กพร้อมพยายามจะจูบเธอแต่ยูอิรีบปฏิเสธอย่างชัดเจนเมื่อทั้งสองตั้งสติได้ต่างนั่งคุยกันอย่างจริงจังยูอิยอมรับว่าเธอมีคนที่ชอบอยู่แล้วโยชิโร่ถามตรงๆว่าคนนั้นคือโซอิจิใช่ไหมถึงยูอิจะไม่ตอบแต่เขาก็พอจะเข้าใจได้ในทันทีความรู้สึกโกรธและน้อยใจล้นขึ้นมาเขาพูดอย่างไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นโซอิจิทั้งที่เป็นคนเย็นชาชอบควบคุมทุกอย่างตามใจตัวเองโยชิโร่ยังพูดต่อว่าเขามั่นใจว่าโซอิจิอยู่เบื้องหลังหลายเรื่องตั้งแต่สมัยเรียนที่คนที่พยายามเข้าใกล้ยูอิมักจะหายไปเลยหรือแม้แต่ตอนสมัครงานก็เหมือนมีเงาของโซอิจิคอยตามอยู่ตลอดแต่ยูอิกลับยืนยันหนักแน่นว่าโซอิจิไม่ใช่คนแบบนั้นแน่นอนเช้าวันต่อมาโยชิโร่มาส่งยูอิที่ทำงานตามปกติแต่ในใจของยูอิกลับรู้สึกกังวลเพราะกลัวว่าหลังจากเรื่องเมื่อคืนความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขาอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปโดยเฉพาะเมื่อเห็นท่าทีของเขาที่ดูจริงจังมากกว่าที่เคยก่อนจะจากกันโยชิโร่บอกว่าเย็นนี้อาจจะไม่ได้กลับออฟฟิศและให้ยูอิกลับบ้านเองยูอิพยักหน้าเข้าใจแม้ในใจจะรู้สึกว่างเปล่าเล็กน้อยแต่เมื่อถึงเย็นกลับกลายเป็นว่าโยชิโร่รีบวิ่งตามมาหาเธอทันก่อนจะถึงทางแยกยูอิแปลกใจเพราะตอนเช้าเขาเพิ่งบอกว่าจะไม่กลับด้วยเขาเพียงยิ้มแล้วบอกว่าวันนี้งานเสร็จเร็วกว่าที่คิดจู่ๆยูอิก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่โยชิโร่รีบเข้ามาปลอบพร้อมถามว่าเธอร้องไห้ทำไมยูอิสารภาพว่าเธอคิดว่าเขาจะหลบหน้าเธอเสียอีกคำตอบนั้นทำให้โยชิโร่หัวเราะเบาๆก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นว่าเขาไม่มีทางหนีเธอไปไหนแน่นอนจากนั้นยังชวนเธอไปกินข้าวเย็นโดยบอกว่าจะเลี้ยงเองยูอิยิ้มทั้งน้ำตาก่อนจะตอบทันทีว่าอยากกินเนื้อเพราะเป็นของโปรดของเธอโยชิโร่หัวเราะอีกครั้งพร้อมพูดว่าเธอยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยก่อนที่ยูอิและโยชิโร่จะได้เข้าไปในร้านอาหารทั้งคู่กลับบังเอิญเห็นโซอิจิกำลังนั่งคุยกับชายคนหนึ่งชายคนเดียวกับที่เคยไปอาละวาดที่สำนักงานทนายความเมื่อครั้งก่อนบรรยากาศรอบโต๊ะนั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียดโซอิจิยื่นเอกสารให้ชายคนนั้นเซ็นโดยมีเงื่อนไขชัดเจนว่าเขาต้องไม่เข้าใกล้หรือยุ่งเกี่ยวกับยูอิอีกต่อไปเสียงของโซอิจิเรียบเย็นแต่แฝงด้วยอำนาจเขาเตือนด้วยน้ำเสียงนิ่งเฉียบว่าหากอีกฝ่ายไม่ทำตามจะดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีเมื่อชายคนนั้นพยายามโต้กลับสถานการณ์เริ่มบานปลายจนกลายเป็นการชกต่อยโซอิจิกลับพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นยิ่งกว่าเดิมว่านี่ถือว่าเบาแล้วที่คิดจะทำร้ายเลขาคนสำคัญของเขาคำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดกลางอากาศยูอิที่ยืนมองเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ไม่ไกลถึงกับตัวแข็งเธอไม่เคยเห็นโซอิจิในมุมนี้มาก่อนแววตาเย็นชาและท่าทีแข็งกร้าวของเขาทำให้เธอเริ่มไม่แน่ใจว่าผู้ชายตรงหน้านี้ยังเป็นคนเดียวกับโซอิจิที่เธอเคยรู้จักหรือกลายเป็นใครอีกคนไปแล้วกันแน่ยูอิพยายามนั่งทบทวนเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นแต่ยิ่งคิดกลับยิ่งสับสนจนในที่สุดเธอตัดสินใจออกไปเดินเล่นข้างนอกหวังว่าจะได้ใช้ลมยามค่ำคืนช่วยให้ใจสงบลงบ้างระหว่างที่กำลังจะออกจากอาคารเธอบังเอิญสวนกับโซอิจิที่เพิ่งเดินกลับมาพอดีเธอมองเห็นรอยช้ำบนใบหน้าของเขาจึงถามด้วยความเป็นห่วงว่าแผลนั่นไม่เป็นไรใช่ไหมโซอิจิตอบสั้นๆว่าไม่เป็นไรก่อนจะย้อนถามกลับว่าแล้วยูอิจะออกไปไหนเพราะมันดึกแล้วเดี๋ยวเขาไปเป็นเพื่อนเธอเองยูอิที่ยังรู้สึกสับสนกับสิ่งที่เห็นก่อนหน้านั้นรีบปฏิเสธทันทีเธอบอกด้วยน้ำเสียงเรียบว่าไม่เป็นไรเพราะเธอโตแล้วพร้อมแนะนำให้เขากลับไปพักผ่อนแทนที่จะมายุ่งกับเธอในคืนนี้ท่าทีเยือกเย็นของเธอทำให้โซอิจิได้แต่มองตามเงียบๆโดยไม่พูดอะไรอีกคืน
นนั้นโซอิจิหลับไปพร้อมกับความเหนื่อยล้าแต่ไม่นานนับเขาก็ฝันถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ฝังอยู่ในใจไม่เคยเลือนเขาเห็นตัวเองในวัยเด็กที่พยายามยื่นกระดาษวาดภาพให้แม่ดูเขาได้รางวัลจากโรงเรียนแต่คนเป็นแม่กลับไม่แม้แต่จะเหลียวมองเขาพยายามพูดต่อด้วยน้ำเสียงสั่นเครือขอร้องให้แม่พาเขาไปด้วยและสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีทันใดนั้นภาพตรงหน้าก็เริ่มบิดเบือนกลายเป็นภาพของยูอิที่หันมาพูดคำเดียวกันน้ำเสียงและสายตาเหมือนกับแม่ของเขาไม่มีผิดทำให้โซอิจิสะดุ้งตื่นกลางดึกในคืนเดียวกันยูอิเองก็ฝันถึงโซอิจิคราวนี้ความฝันชัดเจนและอบอุ่นกว่าครั้งก่อนมากเธอแยกไม่ออกว่ามันเป็นเพียงความฝันหรือเป็นความจริงความรู้สึกที่มีต่อโซอิจิชัดเจนขึ้นมากและเมื่อเธอตื่นขึ้นเธอก็รู้ตัวทันทีว่าความรู้สึกทั้งหมดไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไปตอนต่อไปความรักระหว่างยูอิโซอิจิและยูชิโร่จะเป็นยังไงต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะ